วัสดีค่ะเมทันนะคะวันพ่อปีนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้บอกความรู้สึกดีๆกับคุณพ่อหรือว่าบอกรักคุณพ่อนะคะเมทันอยากจะให้ถือโอกาสในวันนี้นะคะอย่าเขินค่ะเพราะเมทันเองเนี่ยเป็นคนนึงที่เขินเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าโตมาแล้วเนี่ยเราเสียดายเวลานะคะที่ผ่านมาแล้วคุณพ่อเนี่ยเขารักเรามากก็อยากให้ฝากบอกรักคุณพ่อนะคะเชื่อว่าวันนี้คุณพ่อจะต้องปราบปลื้มใจแน่นอนแล้วก็จะเป็นวันพ่อที่มีความสุขที่สุดค่ะค่ะสุดท้ายอวยพรปีใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเมทันนะคะเมทันก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยค่ะเมทันเชื่อนะคะว่าการที่เรามีแค่ความสุขเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ทุกเรื่องแล้วทุกเรื่องของเราเนี่ยมันก็จะแซมความสุขไปด้วยเชื่อว่าไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แน่นอนค่ะ